สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะนันมีเมนูขนมไทยมาฝากอีกแล้วค่ะนั่นก็คือเมนูบัวลอยเสียบไม้ค่ะปกติที่เราเห็นด้วยทั่วไปเนี่ยจะทานแบบใส่ลงไปในน้ำกะทิแต่วันนี้เราจะนำบัวลอยมาเสียบไม้แล้วก็เพิ่มลูกเล่นให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูบัวลอยเสียบไม้นะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวมันม่วงนะคะเอาไปนึ่งจนสุกแล้วเอามาบดค่ะฟักทองก็ไปนึ่งแล้วบดเช่นกันค่ะน้ำใบเตยหัวกะทิน้ำตาลทรายน้ำเปล่างาขาวและงาดำเกลือป่นค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูบัวลอยเสียบไม้กันเลยค่ะเราจะเริ่มจากอย่างแรกก็คือมันม่วงนะคะเริ่มจากทำตัวบัวลอยนะคะเราก็เอาแป้งที่เราตวงเอาไว้มาแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็แป้งข้าวเหนียวค่ะบัวลอยเสียบไม้ของเราวันนี้จะทำเป็น3สีนะคะสีแรกเราจะได้สีม่วงจากมันม่วงค่ะก็นวดให้เข้ากันค่อยๆเติมน้ำนะคะแล้วก็นวดเขาให้เนียนเลยค่ะเดี๋ยวแนนจะนวดจนได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะตอนนี้นะคะบัวลอยมันม่วงของเราก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนแล้วเราไปทำตัวสีอื่นกันซึ่งวิธีการทำเหมือนกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็ผสมแป้งบัวลอยครบทั้ง3สีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาปั้นเป็นก้อนแล้วก็เอาไปเสียบไม้กันนะคะปั้นเป็นก้อนกลมๆขนาดประมาณสักเหรียญ5ก็ได้ค่ะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็วางไว้บนแป้งนวลนี้ค่ะเดี๋ยวจะปั้นไปเรื่อยๆจนครบทุกสีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนเสียบไม้กันค่ะตอนนี้นะคะเราก็ปั้นทั้ง3สีเสร็จแล้วเราก็จะเอามาเสียบไม้กันค่ะเราจะเสียบให้ครบทั้ง3สีนะคะก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะนั้นจะเสียบไปเรื่อยๆนะคะจนหมดนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าพักไว้ในตู้เย็นนะคะให้ถั่วบัวลอยเนี่ยเซตตัวแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลวกกันค่ะหลังจากที่เราพักบัวลอยเสียบไม้ของเราไว้ในตู้เย็นจนเสร็จตัวแล้วนะคะเราก็จะเอามาลวกในน้ำเดือดนะคะตอนนี้นะคะตัวบัวลอยก็สุกลอยขึ้นมาแล้วนะคะก็เอาขึ้นเลยค่ะเอาไปพักไว้ในน้ำเย็นจัดนะคะเพื่อให้มันเซ็ตตัวอีกครั้งหนึ่งงั้นจะต้มไปเรื่อยๆจนหมดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค
ค่ะหลังจากที่เราลวกตัวบัวลอยเสียบไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของกะทิราดกันค่ะก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะแล้วเปิดเตาเลยค่ะก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะจนกะทิเดือดค่ะก็คอยคนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวกะทิอาจจะแตกมันได้ค่ะตอนนี้นะคะกะทิของเราก็เดือดแล้วค่ะแล้วเราก็ไปจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะแล้วเราก็โรยด้วยงาขาวและงาดำนะคะเพื่อให้สวยงามมากขึ้นค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูบัวลอยเสียบไม้นะคะอาจจะดูเหมือนเป็นบัวลอยธรรมดาแต่ก็สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับมันโดยการนำมาทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ